PENTAX K1000 สภาพก็โทรมมาใช้ได้เลยแล้วก็มีอาการกดชัตเตอร์แล้วกระจกค้างแบบนี้เนี่ยสภาพภายในก็อย่างที่เห็นนะครับเก่ามากถือว่าอยู่ในขั้นที่ค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกัน